สวัสดีค่ะเพื่อนๆมิมนะคะ วันนี้มิมจะมาแชร์ว่าทำไมมิมถึงชื่นชอบในเฟสโยคะนะคะเฟสโยคะเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพใบหน้า เราดูแลสุขภาพกายโดยการออกกำลังกายถูกไหมเพื่อสร้างซิกแพคเพื่อให้กระชับไม่ให้หย่อนคล้อยหน้าของเราก็มีกล้ามเนื้อเหมือนกันกล้ามเนื้อกว่า50มัดบนใบหน้าก็ต้องการออกกำลังกายเช่นกันนะคะมิ้นก็เลยศึกษาวิธีการยกกระชับใบหน้าด้วยการออกกำลังกายใบหน้าหรือเรียกว่าโยคะใบหน้านั่นเองมาติดตามนะคะว่าโยคะใบหน้าของมิ้มหรือ B Fit Face โยคะของมิ้มมีอะไรบ้างติดตามกันค่ะ